ที่ไฮแลนด์ประเทศสกอตแลนด์เนี่ยมีวัวพันธุ์พิเศษอยู่ชนิดหนึ่งนะคุณมันมีชื่อว่าไฮแลนด์คาวไม่ดุร้ายชอบเล็มหญ้าตามพื้นยืนหลับตอนกลางคืนและหืนตอนกลางวันไม่ว่านเอาแล้วว่านถ่ายอยู่พี่ว่านบอกว่าถ่ายอยู่แค่เพียงดอกไม้ที่เคยสวยมันเหี่ยวเฉารุ่งโรยไปหมดฤดูไม่ต่างกันเลยกับความรักที่จมแล้วฉันรู้ว่าทรมานแต่สักวันคงต้องถึงฤดูที่ดอกไม้บานฤดูที่ใจเข้มแข็งขึ้นได้ครั้งหนึ่งอาสาพาไปหลงดงผู้ดี EP 6 ล็อกเนสมันมีสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเนสซี่ด้วยท่านผู้โดยสารครับวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมายังคงอยู่ที่ Eye of Sky และเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปท้องฟ้าก็เลยสวยเป็นพิเศษและคุณและก่อนที่เราจะขับรถออกจากเกาะก็ไปเจอกับ Sky Market Square เป็นตลาดขายของมือสองตลาดขายของเก่าและคุณตลาดเล็กๆน่ารักจุ๋มจิ๋มมีร้านไอติมให้เรากินแต่เช้าๆแบบนี้สั่งกาแฟสักแก้วมากินก็คงจะจะทำเสียงหล่อทำไมวะขัดหูคนกินไอติมเนี่ยโอ้ไม่หรอกก็ได้ตลาดสกายมาร์เก็ตสแควร์เนี่ยนะมันอยู่ระหว่างทางออกจากเกาะ Eye of Sky อยู่ในพอร์ตรีคนชอบช้อปปิ้งของมือสองเนี่ยกรี๊ดชัวร์คุณเพราะว่ามีของมากมายที่คนสกอตแลนด์เนี่ยเอามาขายนะครับมีร้านขายหนังสือด้วยและหนังสือบางเล่มที่เขาขายเนี่ยบางเล่มก็หายากมากอายุไป100 ปีเลยไงคุณถูกใจสักเล่มไหมล่ะหนังสือไม่ต้องอ่านฉันก็สอบผ่านแล้วผู้ชายยากระหว่างที่ขับรถกลับจากไฮแลนด์เนี่ยก็มีความคิดผุดขึ้นมาแหละคุณเคยออกไปเที่ยวนานๆป่ะรู้สึกคิดถึงบ้านเนาะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันจะต้องคิดถึงที่นี่แน่ๆเลยเที่ยวมา16 วันวันนี้วันสุดท้ายก็อยากจะเที่ยวเบาๆแล้วกันเราขับผ่าน The Cameron's Tea Room and Farm Shop ก็เป็นคาเฟ่น่ารักระหว่างทางนี่แหละคุณเขาแต่งร้านได้น่ารักดีครับแล้วก็ชาที่เขาเสิร์ฟมาขนมที่เขาให้มาเนี่ยก็อร่อยทุกอย่างเลยแต่ที่พูดมาไม่ใช่จุดขายของร้านเขาจ้านี่ต่างหากไฮแลนด์คาววัวหล่อเต็มเลยใช่แล้วล่ะคุณร้านนี้เนี่ยเขาทำฟาร์มไฮแลนด์คาวด้วยนะครับสาวๆเนี่ยจะดีด้าเป็นพิเศษไม่เจอไฮแลนด์คาวอยากจะเต้นดึงดาวให้เธอดูไฮแลนด์คาวเนี่ยมีอยู่แค่ในสกอตแลนด์เท่านั้นนะครับแล้วน่ารักมากมันมีผมหน้าม้าปิดตาด้วยเอ้ยไอ้มนุษย์หน้าโง่แกเป็นใครเนี่ยมาวิจารณ์ฉันเนี่ยใช่แกไม่เข้าใจหรอกว่าผมหน้าม้าจิ้มตาเนี่ยรู้สึกยังไงล่ะฮะผมจิ้มตาแล้วหงุดหงิดอยากหาที่ลงเนี่ยผมนี่แหละคือที่ระบายเอ้ยมาเตี้ยมานี่ดิต้องรองรับอีกแล้วเดี๋ยวขวิดให้เสียทรงม้าเลยเสียใจหัวใจถลอกเพราะต้องอยู่ร่วมข้อกับไอ้หมอนี่เมื่อโลกกว้างมันแสนแสบขออิงแอบที่แคบให้อุ่นใจไฮแลนด์คาวไม่ใช่สัตว์ตัวเดียวที่เป็นจุดขายของสกอตแลนด์แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งหน้าตาเหมือนมังกรชื่อว่าเมสซี่เดี๋ยวเมสซี่เขาเป็นนักบอลตกรอบไปแล้วด้วยว้าวเมสซี่เป็นสัตว์ในตำนานของทะเลสาบล็อกเนสและคุณอย่าไปยึดติดกับความช้ำอย่าปล่อยให้มันทำร้ายหัวใจและนี่นะเหรอคือทะเลสาบล็อกเนสถูกแล้วยาหยีแต่ว่าแบบนี้เมืองทองก็มีมั้งเวลาที่เรามาที่สกอตแลนด์เนี่ยนะคะถ้าจะจอดรถไม่ใช่ว่านึกจะจอดก็จอดนะคะแต่ว่าต้องหาป้าย P แล้วก็หาเครื่องตัวนี้ค่ะแล้วก็ไปกดบัตรออกมานะคะหลังจากนั้นก็เอาบัตรไปแปะแบบนี้ค่ะรถเบรกล็อกเนสเนี่ยถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของซีกโลกทางเหนือเลยคุณแล้วก็มีตำนานเล่าขานว่ามีคนเคยเห็นสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเนสซี่นี่แหละถึงขนาดที่มีคนมาตั้งรกลากตามหาเจ้าเนสซี่เนี่ยนานถึง21 ปีลงกินเนสบุ๊กด้วยไอหมอนี่แหละเขามีชื่อว่าสตีฟฟอลแซมครับซึ่งโชคดีมากๆผมก็เจอเขาด้วยแหละคุณคือเจ้าเนสซี่เนี่ยว่ายน้ำเป็นแนวตรงแต่ถ้าเจอโขดหินที่มีรูเนี่ยมันก็จะเข้าออกพอเริ่มหายใจไม่ออกเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วตรงไปแล้วเหนื่อยแล้วก็นอนถ้าอากาศร้อนมันจะแยกเป็น2หัวแบบนี้เนสซี่นี่งูผีบอกค่ะไม่ใช่นะมันอีค้ำแก้วมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรียกนักท่องเที่ยวมาที่นี่ได้เยอะเลยคุณเรื่องจีบหนูไม่ค่อยคล่องแต่เรื่องส่องหนูแอดวานซ์ไม่ต้องคาดหวังหรอกค่ะว่าจะมาเจอเนสซี่แค่ได้มานั่งดูวิวแบบนี้ก็ฟินแล้วล่ะค่ะแต่ว่าฉันเหมือนเห็นอะไรตรงนั้นเลยนะคุณและในที่สุดผมก็ได้เจอสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหาบูโนคุณเนสซี่ไม่มีแต่ฉี่ในสระเด็กขอปล่อยเลยเนาะ
แต่ปกติแล้วเนี่ยนะคะคนสกอตแลนด์ที่เขามาที่ล็อกเนสเนี่ยเขาไม่ได้มาตามหาเนสซี่กันค่ะแต่ว่าเขาจะมาปิกนิกกันแล้วก็เอาอาหารมาด้วยมาทานด้วยกันกับครอบครัวแบบนี้ค่ะ โอ้โหเบอร์เกอร์เนื้อสันในแม้ว่าเธอไม่มีใจแต่ว่าฉันยังมีกินนะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาสกอตแลนด์จริงๆนะครับก็อยากให้เอาก้นมานั่งจุ่มปุ๊กตรงนี้ มองพระอาทิตย์ค่อยๆตกกับคนที่รู้ใจ แต่เดี๋ยวในหน้าร้อนที่สกอตแลนด์เนี่ยพระอาทิตย์ตกตอน5 ทุ่มนะคุณ สุดท้ายทริปอาสาพาไปหลงดงผู้ดีเนี่ยก็มาจบที่เมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Inverness และผมก็ได้รู้ข้อดีของการที่พระอาทิตย์ตกช้าก็วันนี้แหละครับ กลับบ้านดึกได้ไม่โดนแม่ด่า แกอย่าเพิ่งขาดสิฉันกำลังจะซึ้งเดี๋ยวจบไม่ได้นะอ่ะข้อดีของการที่พระอาทิตย์ตกช้าเนี่ยมันยืดเวลาของการล่ำลาออกไปสกอตแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนที่หลายคนใฝ่ฝันว่าจะมาเที่ยวคุณอย่าให้มันเป็นแค่ฝันนะมาสักครั้งหนึ่งเถอะในชีวิตก่อนที่อาสาพาไปหลงดงผู้ดีอังกฤษสกอตแลนด์จะจบไปอยากจะบอกทุกคนว่าก่อนที่เราจะแก่ตาย ขัดขืนเจ้านายให้ได้ ลามันซะ ลางานเหรอคะ ลาออกแม่งเลย ไปเที่ยวกัน แชร์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะ กดไลค์เพจนิดนึงเนาะจะได้เจอกันบ่อยๆ YouTube ก็ไป Subscribe นิดนึงด้วย ไปแล้วนะ แชร์เด